นะคะพบกับช่องมอมุกชาแนลเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้มอมุกจะไปเที่ยวไหนวะตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะคะไปไหนกันดีกว่าไปดูกันดีกว่าเร็วตอนนี้เราก็มาถึงตลาดนัดเรือบินแห่งนี้เองที่มุกจะบอกว่าพามาวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในตลาดนัดเรือบินมีอะไรน่าเที่ยวน่ากินแบบน่าช้อปปิ้งมากมีของมากมายหลายอย่างเลยร้านอาหารฝั่งนี้เพียบเลยค่ะแล้วมีฝั่งนู้นที่นึงด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้เราก็แบบว่าเปลี่ยนใจแล้วยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นคืออยู่ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งนี้มีร้านอาหารแบบน่ากินมากอยู่ด้านหลังนี่เองคือหม้อไฟปิ้งย่างเกาหลีน่ากินมากร้านน่าเข้ามากเลยแต่ไม่แบบอยากเข้านะแต่คืองบยังน้อยอยู่เราเลยยังไม่เข้าไปอีกร้านไปดูข้างล่างร้านถัดไปนี่ก็คือชาบูทูชิชื่อแปลกๆก็เหมือนชาบูนี่แหละมั้งนี่เดานะนี่เดาหน้าตาเหมือนกันน่าเข้าเหมือนกันนะแต่คืองบยังไม่มีเท่าไหร่อ๋อราคาท่านละ259 บาทนี่เองเยี่ยมราคาก็อาจจะถูกกว่าในห้างหน่อยอะไรถูกกว่าในห้างสิแหม่เพื่อนก็ไปดูกันต่อมันจะเป็นร้านไอ้นี่แล้วนะร้านแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากที่ว่าไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยไปจริงๆแล้วค่ะไปจริงๆไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าร้านตัดผมได้เหรอร้านตัดผมได้ไหมคะร้านตัดผมนี่ร้านตัดผมนะคะใช่เลยนี่คือหล่อแล้วใช่ไหมโอเคไหมคะไปต่อข้างร้านนี้เหรอข้างร้านนี้แบ็คช็อปน่าจะเป็นร้านสักร้านข้างนี้ร้านสักร้านนี้เพื่อนเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยค่ะชี้เป็นบ้านเล่นเลยค่ะอะไรเข้าร้านสักแล้วนะเข้าร้านสักแล้วเพื่อนจะไปสักแล้วนะคะอะไรอย่างนี้ไปต่อส่วนมากถ้าเดินต่อไปนี่มันก็เป็นแบบพวกเหมือนร้านแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะอายุนี่ก็ยังไม่ถึงนี่ก็เลยเข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ไปต่อนี่ร้านข้างนี้เป็นบุฟเฟ่199นะคะสนใจทานได้น่าจะอร่อยไม่จำกัดเวลาด้วยไม่จำกัดเวลาด้วยมีแบบใกล้มีแบบว่าเนื้อวัวสไลด์เนื้อหมูกุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ยมีครบทุกอย่างไม่จำกัดเวลาไปของจริงแล้วไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านว่างเหมือนกับว่าให้เรานั่งพักเล่นนะคะอะไรอย่างงี้ด้านหลังมุกก็จะมีแมวตัวใหญ่ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยมากเลยเพราะมุกเคยมาแล้วมาถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไฟแบบก็สวยอยู่นะแล้วแบบแถวนี้แต่ก่อนแถวนี้ก็จะมีแบบพวกคอนเสิร์ตพวกแบบเปิดเพลงให้คนที่มาแถวเนี้ยฟังอะค่ะแบบว่าสบายหูสบายตาอะไรอย่างเงี้ยใช่บรรยากาศดีด้วยแต่ว่าวันนี้เหรอบรรยากาศไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เพราะว่าฝนมาเราก็เลยต้องรีบนะมีประกาศเย็นไปตัวต่อเลยนะคะว่ามีอะไรต่อไปมีประกาศเย็นเราไปตรวจแล้วถ้าไม่มีตรวจแล้วก็แค่ตัดนะคะขอบคุณค่ะเป็นการครบรอบวันต่อล็อกแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทำการต่อล็อกนะครับร้านนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กอย่างนี้เลยล็อกที่กันติดเลยเวลาการต่อฟังใส่แค่8และติดฟิล์มด้วยรุ่น80 บาทอะไรอย่างนี้ถ้าไม่มีเวลาเอาอย่างเงี้ยไปเติมเนี่ยเติมได้3 ครั้งน้ำหอมไปเดี๋ยวสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนแบบว่ายังไงอะเหมือนกับว่าท้ายตลาดอะไรอย่างนี้เดินมาที่ร้านเพื่อนมุกนะคะร้านเพื่อนมุกอยู่ข้างหลังนี่เองร้านขายเสื้อผ้ามีประมาณ3 ยี่ห้อหรือว่า2 ยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามียี่ห้ออะไรบ้างเจอเพื่อนมุกด้วยปะมีเฮโรอีนรูทด็อกตาคาเฟ่น่าจะเซเว่นสตรีทก็มีนี่เพื่อนมุกชื่อบีมเดี๋ยวร้านเพื่อนมุกก็จะมีเสื้อผ้าหลายรูปแบบมากเลยมีทั้งเสื้อยืดนี่เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตคอปกไงวะเขาเรียกไง
พอปกกันมั้งน่าใช่ดูนี่ว่ะมีเยอะแยะเยอะแยะนี่งานรูดล็อกอันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงส่วนอันนี้เซลจากเซล200ทุกตัวใช่ไหม200ทุกตัวใช่ป่ะแล้วก็มีดักคาเฟ่นี่ดักคาเฟ่อย่างนี้ไปอย่างนี้น่ากลัวมากได้ดูต่อนี้ก็เป็นเสื้อแบบคอปกของผู้หญิงนี่มีไอฟีเลยเห็นอะไรด้วยดูอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นร้านของเพื่อนมุกนี่เองเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ จันทร์ถึงศุกร์จะเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม แล้วก็ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 4 ทุ่ม ค่ะร้านของเพื่อนมุกก็จะมีของประมาณนี้ถ้าใครสนใจอยากมาดูก็มาดูได้ที่ตลาดนัดเรือบินฝั่งจะพูดยังไงอ่ะฝั่งนี้เป็นโซนฝั่งไหนอ่ะ โซนฝั่งของกิน หรือ ฝั่ ว่าง โซนหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นอย่างที่เพื่อนบอกโซนฝั่งของกินหรือโซนหนึ่งนะคะค่ะถ้าใครชอบและถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้สนใจกดกระดิ่งกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ข้างล่างได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ จะฝากร้านไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ ค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย